คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งแสดงพฤติกรรมแปลกๆก่อนที่เธอจะหายตัวไป5 ชั่วโมงต่อมามีคนค้นพบรถยนต์ของเธอถูกวางเพลิงไฟลุกท่วมพร้อมกับมีสายโทรศัพท์ปริศนาโทรไปหาครอบครัวของเธอโดยปลายสายคือชายนิรนามผู้อ้างว่าเขาคือคนที่ลักพาตัวเธอไป4 ปีหลังจากนั้นโครงกระดูกของเธอก็ถูกค้นพบว่าถูกฝังไว้เคียงข้างร่างของสุนัขมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่กับ What Happened ในวันนี้ปลายสายปริศนาโดโรธีเจนสกอตโดโรธีเจนสกอตนั้นเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยววัย32 ปีครับเธอมีลูกชายวัย4 ขวบ1 คนชื่อว่าชอนทั้งคู่อาศัยอยู่ที่เมืองสแตนตันเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาที่บ้านของป้าโดโรธีเองโดยตัวโดโรธีนั้นเธอทำงานอยู่ที่เมืองแอนนาไฮม์ครับก็คืออยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียเหมือนกันซึ่งแอนนาไฮม์นั้นเป็นเมืองที่อยู่ติดกันกับเมืองที่เธออาศัยอยู่และใช้เวลาเดินทางราวๆ 15-20 นาทีเท่านั้นจากบ้านของเธอไปยังที่ทำงานณที่นั่นโดโรธีเธอทำงานเป็นเลขานุการให้กับเจ้าของร้านสวิงเกอร์ไซด์เฮดช็อปและคัสตอมจอห์นเฮดช็อปซึ่งทั้งสองร้านเนี่ยตั้งอยู่ติดกันไงและในทุกๆวันก่อนที่โดโรธีจะเข้างานเนี่ยเธอจะพาชอลูกชายของเธอนั้นไปฝากไว้กับเจคอบและเวราสกอตพ่อและแม่ของโดโรธีซึ่งพวกเขาอาศัยอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานของเธอนักก่อนที่จะไปแวะรับลูกชายกลับหลังจากเลิกงานและนอกเหนือจากเวลาที่เธอขับรถไปทำงานและกลับบ้านแล้วโดโรธีเธอแทบจะไม่ออกจากบ้านของเธอเพื่อไปทำกิจกรรมอื่นๆเลยครับเธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยังโสดไม่มีแฟนจะมีก็นานๆครั้งเท่านั้นที่เธอจะออกจากบ้านเพื่อไปเดทโดยคนรู้จักของโดโรธีได้บอกว่าโดโรธีนั้นเธอเป็นคนที่นิสัยดีน่ารักแต่ใช้ชีวิตออกจะค่อนข้างน่าเบื่อไปสักหน่อยอย่างที่เพื่อนคนหนึ่งของเธอได้เล่าไว้ว่าชีวิตของโดโรธีนั้น as dull as a phone book ก็คือใช้ชีวิตเรียบง่ายราวกับสมุดหน้าเหลืองโดโรธีเธอใช้ชีวิตเรียบง่ายและ simple life เรื่อยมาครับจนกระทั่งคืนวันที่28 พฤษภาคมปี 1980คืนที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นโดยในคืนนั้นโดโรธีได้ขับรถพาชอนลูกชายของเธอไปฝากไว้กับพ่อและแม่ตามปกติก่อนที่เธอจะขับรถไปเข้าร่วมการประชุมพนักงานณที่ทำงานของเธอในช่วงเวลาราวๆ 3 ทุ่มโดยหลังจากเริ่มต้นการประชุมไปได้ไม่นานครับโดโรธีก็สังเกตว่ามันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับคอนแรดบอสตันเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งของเธอเพราะที่แขนของคอนแรดนั้นมันมีรอยแดงๆเหมือนกับว่าเขาแพ้อะไรบางอย่างอย่างรุนแรงโดโรธีจึงอาสาพาคอนแรดไปให้หมอเช็คที่โรงพยาบาลโดยมีแพมเฮดเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งเดินทางไปด้วยและในระหว่างทางไปโรงพยาบาลโดโรธีเธอก็ได้แวะไปหาชอนที่บ้านพ่อและแม่ของเธอก่อนที่จะขับรถต่อไปยัง UCI Medical Center และผลปรากฏว่าสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับคอนแรดนั้นเขามีอาการแพ้เนื่องจากโดนแมงมุมกัดต่อมาในช่วงเวลาราวๆ 5 ทุ่มครับหลังจากที่หมอตรวจเช็คเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยในระหว่างที่คอนแรดและแพมเฮดกำลังรอรับยาโดโรธีจึงอาสาว่าเธอจะออกไปขับรถมารับที่หน้าประตูก่อนที่เธอจะเดินออกไปเอารถและเมื่อทั้งคู่จ่ายเงินรับยาเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็เดินออกมายืนรอที่ประตูหน้าแต่ก็ยังไม่เห็นรถของโดโรธีขับมาและหลังจากที่ยืนรอไปสักพักหนึ่งโดโรธีก็ไม่มีวี่แววว่าจะขับรถมารับสักทีครับพวกเขาจึงตัดสินใจเดินไปดูที่ลานจอดรถแล้วก็เห็นไฟหน้ารถของโดโรธีเปิดส่องมาทำให้มองไม่เห็นว่าคนขับรถเป็นใครและในทันใดนั้นเองรถคันดังกล่าวก็ขับพุ่งตรงมาทางพวกเขาด้วยความเร็วสูงทั้งคอนราดและแพมพยายามจะโบกมือเรียกโดโรธีก่อนที่รถของเธอจะแล่นผ่านพวกเขาไปอย่างรวดเร็วออกจากลานจอดรถแล้วดับไฟหน้ารถลงในตอนนั้นผมเชื่อว่าทั้งคอนแรดและแพมเองก็คงจะงงแล้วก็สงสัยครับว่าโดโรธีเธอเป็นอะไรถึงได้ขับรถราวกับ Fast and Furious ขนาดนั้นและหลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจรออยู่ที่โรงพยาบาลนานถึง2 ชั่วโมงครับเพราะพวกเขาคิดว่าตัวโดโรธีน่าจะมีธุระอะไรเร่งด่วนสำคัญจริงๆจึงต้องรีบขับรถออกไปก่อนและคิดว่าหลังจากที่เธอเสร็จธุระเรียบร้อยเธอน่าจะขับรถกลับมารับพวกเขาแต่เธอก็ไม่มาถึงตรงนี้ทั้งคู่เริ่มจะเป็นกังวลแล้วครับว่ามันจะเกิดอะไรร้ายๆขึ้นกับโดโรธีพวกเขาจึงแจ้งความเรื่องนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ด้วยความที่โดโรธีนั้นเพิ่งจะหายตัวไปได้ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยังไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อจนกระทั่งราวๆ 5 ชั่วโมงต่อมารถของโดโรธีถูกพบว่าจอดทิ้งไว้ห่างออกไปประมาณ16 กิโลเมตรจากโรงพยาบาลแต่จากการตรวจสอบทั้งภายในรถและบริเวณพื้นที่โดยรอบไม่พบแม้แต่วี่แววของโดโรธีหรือใครคนอื่นแต่อย่างใดโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยืนยันว่ารถยนต์คันดังกล่าวนั้นถูกวางเพลิงหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอให้เจคอบและเวราพ่อและแม่ของโดโรธีให้ความร่วมมือกับตำรวจโดยการเก็บเรื่องนี้ให้เงียบเอาไว้ให้ห่างไกลจากสื่อแต่ปรากฏว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ไปได้เพียงแค่ราวๆ1 สัปดาห์เท่านั้นก็ได้มีโทรศัพท์สายหนึ่งครับโทรไปยังบ้านพ่อและแม่ของโดโรธีซึ่งในวันนั้นเวราเป็นคนรับสายโดยปลายสายนั้นเป็นเสียงของชายนิรนามคนหนึ่งซึ่งเขาได้ถามเวราว่าคุณเป็นญาติของโดโรธีสกอตหรือเปล่าใช่ฉันเป็นแม่ของโดโรธีอ๋อแม่ของโดโรธี
คุณแม่ตอนนี้ลูกสาวของคุณแม่อยู่กับผมแล้วชายนิรนามคนนั้นก็ได้วางสายไปซึ่งบางแหล่งข้อมูลที่พวกเราได้ศึกษามานั้นพบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ชายปริศนาคนดังกล่าวได้โทรติดต่อกับสมาชิกครอบครัวสกอตเพราะหลายเดือนก่อนหน้าที่โดโรธีเธอจะหายตัวไปนั้นเธอเริ่มได้รับการติดต่อบ่อยๆผ่านทางโทรศัพท์ที่ทำงานของเธอครับซึ่งคาดว่าน่าจะมาจากชายคนเดียวกันนี้โดยตัวโดโรธีเองนั้นเธอได้เคยบอกเอาไว้ว่าเธอคุ้นเสียงของชายคนนี้มากๆครับและเธอเชื่อว่าเธอเคยได้ยินเสียงของชายคนนี้จากที่ไหนสักที่หนึ่งมาก่อนแต่เธอจำไม่ได้แล้วก็นึกไม่ออกครับว่าเขาคนนั้นเป็นใครซึ่งประโยคสนทนาผ่านทางโทรศัพท์ของทั้งคู่เนี่ยมักจะแตกต่างกันออกไปบางครั้งเนี่ยชายนิรนามปลายสายก็บอกว่าเขารักโดโรธีมากและก็อยากจะใช้ชีวิตกับเธอมากๆแต่ในบางครั้งบทสนทนาก็เต็มไปด้วยอารมณ์เกรี้ยวกราดดุร้ายและมีการข่มขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายเธอหรือในบางครั้งบทสนทนาปลายสายจากชายปริศนาก็ไปไกลแล้วก็หนักข้อถึงขนาดที่ว่าเขาเล่าให้โดโรธีฟังครับว่ากิจวัตรประจำวันของเธอเนี่ยทำอะไรเธอไปที่ไหนมาบ้างเธอแต่งตัวยังไงแล้ววันเนี้ยเธอใส่เสื้อผ้าสีอะไรและมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่โดโรธีได้รับโทรศัพท์ซึ่งปลายสายได้บอกกับเธอว่าให้ออกมาข้างนอกสิมีอะไรจะให้และสิ่งที่โดโรธีได้ไปพบก็คือที่หน้ากระจกรถของเธอนั้นมีดอกกุหลาบสีแดงดอกหนึ่งที่เหี่ยวเฉาแล้วถูกวางเอาไว้อยู่ซึ่งก็แน่นอนครับว่าการถูกแอบสะกดรอยตามแล้วก็ถูกโรคจิตโทรก่อกวนเช่นนี้มันย่อมทำให้โดโรธีนั้นหวาดกลัวเป็นอย่างมากและเพียงแค่ราวๆ1 สัปดาห์เท่านั้นก่อนหน้าที่โดโรธีจะหายตัวไปเธอก็ได้เริ่มลงเรียนวิชาศิลปะป้องกันตัวอย่างคาราเต้และถึงขั้นมีความคิดว่าจะซื้อปืนมาพกติดตัวเอาไว้แต่ในท้ายที่สุดเธอก็ไม่ได้ทำเช่นนั้นเพราะเธอมีความเป็นห่วงแล้วก็กังวลว่าชอนลูกชายวัย4 ขวบของเธอเนี่ยจะมาเจอปืนในบ้านและอาจจะเกิดอันตรายขึ้นเล่ามาถึงตรงนี้หลายคนจะตั้งคำถามแล้วก็สงสัยว่าโดโรธีถูกสะกดรอยตามถูกโทรก่อกวนขนาดนี้ทำไมเธอไม่โทรไปแจ้งตำรวจตรงนี้ผมขออนุญาตอธิบายสักนิดนึงครับว่าในช่วงยุคก่อนปี 1990 นั้นการสต็อกกิ้งหรือการสะกดรอยตามเนี่ยยังไม่ถูกจัดให้เป็นคดีอาญาหรือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะในสมัยนั้นพวกเขามองว่าการถูกใครสักคนหนึ่งสะกดรอยตามเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การถูกรบกวนเท่านั้นและพวกเขาก็มองว่าคนที่เป็นสต็อกเกอร์เนี่ยน่าจะไม่ทำอะไรรุนแรงจริงๆก็แค่ไปแอบตามแอบดูเท่านั้นเองหลังจากที่เวลาผ่านล่วงเลยไปแล้วกว่า2 สัปดาห์นับจากวันที่เกิดเหตุคดีการหายตัวไปของโดโรธีนั้นก็ยังไม่มีวี่แววถึงความคืบหน้าใดๆเจคอบพ่อของโดโรธีจึงตัดสินใจติดต่อไปยังหนังสือพิมพ์ The Register เพื่อเล่าเรื่องราวและตีพิมพ์คดีการหายตัวไปของลูกสาวของเขาและมีเพียงแค่หนังสือพิมพ์ของ The Register เท่านั้นครับที่ลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวคดีดังกล่าวแต่ถึงแม้จะมีการตีพิมพ์เรื่องราวดังกล่าวออกมาก็ยังคงมีการสงวนไว้ซึ่งรายละเอียดบางอย่างครับที่ถูกเก็บเอาไว้ไม่ถูกใส่ลงไปในหน้าหนังสือพิมพ์เพื่อเก็บไว้เป็นคำถามหรือประเด็นเอาไว้รีเช็คป้องกันใครสักคนหนึ่งที่ไม่ใช่ฆาตกรหรือคนร้ายตัวจริงมาแอบอ้างสวมรอยรับสารภาพว่าเขาคือคนที่กระทำความผิดและลักพาตัวโดโรธีเจนสกอตไปและในวันเดียวกันกับที่เรื่องราวนี้ถูกตีพิมพ์เผยแพร่ออกสู่สาธารณชนก็ได้มีชายปริศนาคนหนึ่งโทรติดต่อไปยังบก.ของสำนักพิมพ์ The Register และเขาก็ได้บอกว่าตัวเขาเองนี่แหละคือคนที่ลักพาตัวโดโรธีเจนสกอตไปและเขายังได้เล่าต่อว่าตัวเขาเองนั้นรักโดโรธีมากครับแต่เขาก็จับได้ว่าโดโรธีนอกใจเขาและไปคบชู้อยู่กับชายคนหนึ่งพอเขาเค้นถามเนี่ยตัวโดโรธีเองก็ปฏิเสธเขาจึงลงมือสังหารเธอนอกเหนือจากนั้นชายนิรนามปลายสายยังได้เล่าถึงรายละเอียดหลายๆอย่างครับที่ยังถูกเก็บเป็นความลับและไม่เคยถูกเปิดเผยผ่านสื่อใดๆไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับคอนราดเพื่อนร่วมงานของโดโรธีที่ถูกแมงมุมกัดในวันที่เธอหายตัวไปหรืออย่างข้อมูลที่ว่าในคืนที่โดโรธีหายตัวไปนั้นเธอสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายอย่างไรและก็ยังได้บอกว่าในคืนที่เกิดเหตุเนี่ยโดโรธีได้โทรหาเขาแล้วก็บอกว่าเธอนั้นอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างไรก็ตามตรงส่วนนี้แพมเฮดเพื่อนของโดโรธีเธอได้ออกมายืนยันว่าในคืนวันที่เกิดเหตุนั้นเธออยู่กับโดโรธีเกือบจะตลอดเวลาเลยครับจะมีก็เพียงแค่ตอนที่โดโรธีเธอขอตัวไปเข้าห้องน้ำไม่กี่นาทีเท่านั้นก่อนที่เธอจะเดินออกไปที่ลานจอดรถซึ่งนั่นทำให้ประเด็นที่ชายคนนั้นอ้างว่าโดโรธีโทรหาเขาและบอกว่าเธออยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เขาเนี่ยกุขึ้นมาเองแล้วก็มีอีกหนึ่งข้อมูลสำคัญจากปากคนร้ายที่สร้างความตระหนกตกใจกับคนที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมากเมื่อชายคนดังกล่าวสามารถระบุได้ว่าในตอนที่โดโรธีเจนสกอตเสียชีวิตเธอสวมผ้าพันคอสีแดงเพราะมันมีข้อมูลจากพยานในคดีนี้ปรากฏออกมาว่าในคืนวันที่เกิดเหตุนะครับตอนแรกโดโรธีเธอสวมใส่ผ้าพันคอสีดำครับแต่ตอนที่เธอแวะไปหาลูกชายของเธอในระหว่างทางไปโรงพยาบาลเนี่ยเธอได้เปลี่ยนจากผ้าพันคอผืนสีดำเป็นผืนสีแดงแทนและจากการที่คนร้ายปลายสายรู้ข้อมูลเชิงลึกมากขนาดนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าชายนิรนามปลายสายคนดังกล่าวคือคนเดียวกันกับที่ลักพาตัวโดโรธีเจนสกอตไปจริงๆต่อมาในเดือนสิงหาคมปี 1984 เป็นเวลากว่า 4 ปีนับตั้งแต่โดโรธีหายตัวไปชายคนหนึ่งได้ไปพบกับซากโครงกระดูกถูกทิ้งไว้ข้างทางในเมืองแอนนาไฮม์เมืองที่โดโรธีเธอเคยทำงานอยู่นั่นแหละฮะ
โดยตอนที่เขาได้ไปพบนั้นมันคือซากของโครงกระดูกสุนัขเคียงข้างกับร่างโครงกระดูกของมนุษย์จากการตรวจสอบพบว่าโครงกระดูกดังกล่าวอยู่ในสภาพซีดขาวครับเนื่องจากถูกแสงอาทิตย์มาเป็นเวลานานและมีบางส่วนของโครงกระดูกเนี่ยมีร่องรอยของการถูกไฟไหม้ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าโครงกระดูกเหล่านี้เนี่ยน่าจะอยู่ในตำแหน่งนี้มันนานเกินกว่า2 ปีแล้วเหตุผลสนับสนุนก็คือเมื่อประมาณ2 ปีก่อนในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี 1982 มันเคยมีเหตุการณ์ไฟป่าเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณนั้นซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้โครงกระดูกเนี่ยมีร่องรอยถูกไฟเผาไหม้ซึ่งในส่วนของโครงกระดูกสุนัขนั้นไม่มีใครทราบแน่ชัดครับว่าเหตุใดจึงถูกฝังไว้ในตรงจุดเดียวกันแต่ตรงนี้มีหลายคนที่ตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่ามันอาจจะเป็นการอำพรางของฆาตกรโดยการนำร่างของสุนัขเนี่ยมาฝังไว้ด้านบนเผื่อที่ว่าหากมีใครสักคนหนึ่งมาพบเห็นเนี่ยก็จะได้บอกว่าอ๋อฝังหมาหรืออาจจะเป็นทริคป้องกันกลบกลิ่นไม่ให้สุนัขดมกลิ่นเนี่ยหาเจอหรืออีกข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือถ้าหากมีใครสักคนหนึ่งมาขุดในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเพื่อตรวจสอบนะฮะพอขุดไปเจอกับโครงกระดูกของสุนัขเนี่ยฮะพวกเขาก็จะคิดว่าตรงนี้ไม่มีอะไรเพราะโดยส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าคงจะมีน้อยคนนักครับที่จะคิดว่าในหลุมที่ขุดเจอร่างของสุนัขจะมีร่างของมนุษย์ถูกฝังไว้ใต้นั้นอีกทีหลังจากผ่านกระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเจ้าหน้าที่ได้ออกมายืนยันในภายหลังว่าเมื่อนำรูปฟันจากชิ้นส่วนโครงกระดูกเหล่านั้นมาเทียบกับประวัติทันตกรรมทำให้พวกเขาสามารถยืนยันได้ว่าโครงกระดูกดังกล่าวที่ถูกพบคือร่างของโดโรธีอีกทั้งเวราสกอตแม่ของโดโรธีเองเธอก็ได้ออกมายืนยันว่านาฬิกาข้อมือรวมถึงแหวนอีกวงหนึ่งที่ถูกพบพร้อมกับโครงกระดูกดังกล่าวเนี่ยก็เป็นของโดโรธีจริงๆโดยเข็มบนหน้าปัดนาฬิกาเรือนดังกล่าวหยุดเดินในวันที่29 พฤษภาคมปี 1980 เวลาเที่ยงคืนครึ่งซึ่งก็คือราวๆ1 ชั่วโมงเท่านั้นหลังจากที่โดโรธีเธอหายตัวไปจากโรงพยาบาลซึ่งตรงนี้เองเราก็ยังไม่มีข้อมูลมากเพียงพอที่จะสามารถระบุแล้วก็ชี้ชัดได้ว่านาฬิกาของโดโรธีเนี่ยมันเป็นนาฬิกาข้อมือในลักษณะแบบไหนและเวลาบนหน้าปัดนาฬิกาที่หยุดเดินเนี่ยมันมีความสลักสำคัญหรือไม่อย่างไรอีกทั้งพวกเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าเข็มหน้าปัดที่มันหยุดเนี่ยมันคือเวลาเที่ยงคืนครึ่งหรือเวลาเที่ยงครึ่งของวันที่29 พฤษภาคมกันแน่ทำให้ยังไม่อาจสรุปประเด็นเรื่องของเวลาดังกล่าวได้จริงๆถ้าทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพวกเราในประเด็นนี้ด้วยนะฮะในท้ายที่สุดจากผลการชันสูตรพลิกศพโครงกระดูกที่ยังเหลืออยู่ของโดโรธีน่าเศร้าครับที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถระบุถึงสาเหตุการเสียชีวิตจริงๆของเธอได้ย้อนกลับไปนับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุในปี 1980 จนกระทั่งวันที่ค้นพบโครงกระดูกในปี 1984เป็นระยะเวลากว่า 4 ปีครับที่เกือบทุกๆวันพุธครอบครัวสกอตจะได้รับโทรศัพท์ซึ่งปลายสายคือชายนิรนามคนเดียวกันกับที่เคยโทรหาพวกเขานับตั้งแต่1 สัปดาห์หลังจากที่โดโรธีหายตัวไปโดยในบางครั้งก็จะเป็นลักษณะการโทรเข้ามาเพื่อถามไถ่ว่าโดโรธีอยู่ที่บ้านไหมหรือในบางครั้งก็จะเป็นลักษณะการโทรเข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าตัวเขาเองนี่แหละคือคนร้ายที่ลงมือก่อคดีนี้ซึ่งถ้าหากเราพิจารณาในส่วนของข้อมูลตรงนี้จะมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยครับที่ฆาตกรนั้นจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชและโดยปกติแล้วชายนิรนามคนดังกล่าวเนี่ยมักจะโทรเข้ามาในช่วงเวลากลางวันครับซึ่งในช่วงนั้นจะมีเพียงแค่เวราแม่ของโดโรธีเนี่ยอยู่ที่บ้านจนกระทั่งมีอยู่หนึ่งในไม่กี่ครั้งครับที่คนร้ายได้โทรเข้ามาในเวลากลางคืนและคนที่รับสายนี่คือเจคอบพ่อของโดโรธีและเจคอบก็ได้บอกกับปลายสายว่าแกโทรติดต่อผิดเบอร์แล้วหลังจากนั้นชายนิรนามคนดังกล่าวจึงได้เลิกโทรติดต่อไปและสาเหตุที่ชายโรคจิตเลิกโทรติดต่อก่อกวนครอบครัวสกอตนั้นเจคอบผู้เป็นพ่อเขามองว่าคนร้ายน่าจะคิดว่าพวกเขาย้ายบ้านหรือเปลี่ยนเบอร์ไปแล้วทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาไม่เคยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เลยเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเบอร์นั้นคือช่องทางเดียวเท่านั้นที่เขาจะสามารถติดต่อกับคนร้ายได้และในกรณีที่โดโรธีอาจจะยังมีชีวิตอยู่เวราและเจคอบก็ได้แต่หวังว่าพวกเขาจะได้มีโอกาสพูดคุยกับลูกสาวของพวกเขาอีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่โอกาสนั้นไม่เคยเกิดขึ้นและหลังจากมีการค้นพบโครงกระดูกของโดโรธีชายนิรนามคนดังกล่าวก็ได้โทรมายังบ้านของครอบครัวสกอตอีกครั้งและถามไถ่ด้วยคำถามที่เขาถามมาแล้วหลายต่อหลายครั้งว่าโดโรธีอยู่ที่บ้านไหมโดยตลอดช่วงระยะเวลากว่า4 ปีที่ชายปริศนาคนดังกล่าวโทรเข้ามาหาครอบครัวสกอตอย่างสม่ำเสมอนั้นเจคอบผู้เป็นพ่อก็ได้มีการติดตั้งเครื่องแกะรอยรวมถึงติดตั้งเครื่องบันทึกการสนทนาให้มีการบันทึกเสียงของชายคนดังกล่าวเอาไว้ตอนที่เขาโทรเข้ามาแต่ชายปริศนาปลายสายคนดังกล่าวก็ไม่เคยโทรเข้ามาและใช้เวลานานพอที่ทำให้เครื่องแกะรอยเนี่ยสามารถแกะรอยติดตามเขาไปได้ว่าต้นสายนั้นโทรมาจากที่ไหนเพราะในสมัยนั้นการจะหาต้นตอที่มาของปลายสายโทรศัพท์สายหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์มากมายและอาจจะต้องใช้เวลานานหลายนาทีเลยทีเดียวถึงจะสามารถแกะรอยจนสืบทราบได้ว่าเขาโทรมาจากที่ไหนยกตัวอย่างเช่นฉากหนึ่งในหนัง Zodiac ในปี 2007 ตอนที่ Zodiac โทรเข้ารายการและพิธีกรพยายามยืดบทสนทนาให้นานที่สุดเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ติดตามแกะรอยของ Zodiac ได้อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยก็คือคนร้ายเดินทางไปยัง UCI Medical Center ก่อนที่จะลักพาตัวโดโรธีได้อย่างไร
เป็นไปได้หรือไม่ที่เขาจะขับรถยนต์ส่วนตัวของเขาไปเองโดยที่เขาอาจจะตามโดโรธีตั้งแต่ออกจากที่ทำงานหรืออาจจะเริ่มตามแต่บ้านพ่อแม่ของโดโรธีตอนที่เธอแวะไปหาลูกชายของเธอระหว่างทางไปโรงพยาบาลแต่ไม่ว่าคนร้ายจะเริ่มตามโดโรธีตั้งแต่ตอนไหนถ้าหากเขาขับรถไปเองมันมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยครับที่เขาจะต้องทิ้งรถไว้ที่โรงพยาบาลในตอนที่เขาขับรถของโดโรธีออกมาซึ่งคำถามสำคัญที่เกิดขึ้นตามมาเลยก็คือคนร้ายได้กลับไปเอารถของเขาไหมและถ้ากลับไปเอาเขากลับไปได้อย่างไรและกลับไปตอนไหนเพราะอย่าลืมนะครับในสมัยนั้นคือปี 1980 มันยังไม่มี Uber ไม่มี Grab ที่จะสามารถเรียกผ่านแอปจากสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆประกอบกับจากภาพจะเห็นได้ว่าณบริเวณแถวโรงพยาบาลนั้นมันไม่ใช่ตัวเมืองที่จะสามารถเดินทางไปถึงได้สะดวกนักและด้วยความที่รถยนต์ของโดโรธีนั้นมันคือ Toyota Station Wagon ปี 1973 ครับซึ่งจากรูปทรงจะเห็นได้ว่ามันมีเบาะหลังอยู่ทำให้มีหลายคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าหรือคนร้ายจะเข้าไปแอบอยู่หลังรถตอนที่โดโรธีขับรถพาเพื่อนของเธอไปโรงพยาบาลและนอกจากนั้นยังมีคนตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่าการที่โดโรธีพาคอนแรดเพื่อนของเธอที่โดนแมงมุมกัดไปยังโรงพยาบาลเนี่ยทำให้ตัวคนร้ายซึ่งมีอาการผิดปกติทางจิตอยู่แล้วมองว่าโดโรธีเนี่ยนอกใจเขาจึงสติหลุดแล้วก็ลงมือก่อเหตุดังกล่าวเมื่อพิจารณาจากพยานหลักฐานแวดล้อมประกอบกับข้อมูลของคดีนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าคนร้ายที่ลักพาตัวและฆาตกรรมโดโรธีน่าจะเป็นคนเดียวกันกับชายโรคจิตปลายสายที่โทรติดต่อเข้ามายังครอบครัวสกอตด้วยเหตุนี้จะมีหลายคนที่ตั้งทฤษฎีและตั้งข้อสันนิษฐานประกอบเหตุผลขึ้นมาเพื่อหาคำตอบให้กับคำถามสำคัญที่ว่าคนร้ายในคดีนี้คือใครกันแน่โดยทฤษฎีแรกเขามองว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่คนร้ายคือเพื่อนร่วมงานของโดโรธีซึ่งถ้าคำตอบคือใช่ก็จะสามารถอธิบายในหลายๆประเด็นที่ยังเป็นข้อสงสัยในคดีนี้ได้ยกตัวอย่างเช่นคนร้ายรู้เรื่องราวข้อมูลส่วนตัวเยอะแยะมากมายของโดโรธีได้อย่างไรอย่าลืมนะครับว่าในคืนนั้นโดโรธีเดินทางไปประชุมพนักงานของร้านนั่นหมายความว่ามันจะมีความเป็นไปได้สูงมากๆเลยหากคนร้ายคือเพื่อนร่วมงานของเธอที่เขาจะอยู่ในเหตุการณ์ที่โดโรธีพาคอนแรดเพื่อนร่วมงานไปโรงพยาบาลและในระหว่างที่คอนแรดอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นเขาอาจจะโทรกลับไปยังที่ทำงานของเขาเพื่อแจ้งเรื่องที่เขาโดนแมงมุมกัดทำให้คนร้ายรู้เรื่องดังกล่าวและทราบถึงตำแหน่งของโดโรธีจนทำให้เขาสามารถขับรถมาลักพาตัวเธอที่โรงพยาบาลได้อย่างไรก็ตามครับหลังจากเกิดคดีดังกล่าวเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการสืบสวนสอบสวนแล้วก็สอบปากคำเพื่อนร่วมงานของโดโรธีทุกคนหลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่พบใครหรืออะไรที่น่าสงสัยสำหรับผู้ต้องสงสัยรายต่อมามีคนตั้งข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่คนร้ายนั้นจะเป็นหนึ่งในลูกค้าของร้านที่โดโรธีทำงานอยู่ด้วยความที่สวิงเกอร์ไซด์ช็อปรวมถึงคัสตอมจอห์นเฮดช็อปนั้นเป็นร้านขายของสำหรับกลุ่มคนฮิปปี้ในยุคสมัยนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ที่หนึ่งในลูกค้าที่เข้ามาซื้อของยังร้านที่โดโรธีทำงานอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบจิตหลุดๆหน่อยแล้วพอมาเจอกับโดโรธีเนี่ยก็ตกหลุมรักแล้วก็ชอบเธอมากๆจนนำไปสู่การสตอกกิ้งเธอนำไปสู่การลักพาตัวและจบที่เหตุโศกนาฏกรรมดังกล่าวอย่างไรก็ตามครับในทฤษฎีนี้ก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เมื่อเพื่อนร่วมงานของโดโรธีออกมายืนยันว่าเธอไม่พบสิ่งผิดปกติหรือไม่พบลูกค้าแปลกๆในลักษณะดังกล่าวเลยอีกทั้งตำแหน่งงานของโดโรธีนั้นเธอทำงานเป็นเลขานุการครับซึ่งฟิลงานของเธอนั้นคืออยู่หลังร้านไม่ใช่พนักงานแคชเชียร์ไม่ใช่พนักงานต้อนรับลูกค้าที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าที่เข้ามายังร้านดังกล่าวโดยตรงจึงทำให้มีโอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆที่คนร้ายจะเป็นลูกค้าที่มาซื้อของที่ร้านของเธอสำหรับผู้ต้องสงสัยรายต่อมาถ้าหากเราพิจารณาจากสถิติการเสียชีวิตเนื่องจากถูกฆาตกรรมของผู้หญิงที่มากเกินกว่า 50% เป็นฝีมือของสามีหรืออดีตสามีของพวกเธอทำให้คนคนหนึ่งที่เราจะไม่พูดถึงเลยคงจะเป็นไปไม่ได้นั่นก็คือพ่อแท้ๆของชอนลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของโดโรธีเจนสกอตซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าเดนนิสเทอร์รี่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่ครับหากอ้างอิงจากสถิติหากมีผู้หญิงสักคนหนึ่งที่แต่งงานแล้วเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือเพิ่งหย่าร้างถูกฆาตกรรมเนี่ยหนึ่งในคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแน่ๆเลยก็คือคู่สมรสของเธออย่างไรก็ตามจุดอ่อนสำคัญของทฤษฎีที่ว่าเดนนิสเทอร์รี่เป็นคนร้ายในคดีนี้เลยก็คือเดนนิสและโดโรธีนั้นพวกเขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะดีต่อกันนะแล้วก็มีการพูดคุยปฏิสัมพันธ์กันผ่านทางโทรศัพท์อยู่เสมอและตัวเดนิสเองนั้นก็มาเยี่ยมชอนลูกชายของเขาเป็นครั้งคราวครับอีกทั้งไม่กี่วันก่อนที่โดโรธีจะหายตัวไปนั้นเดนิสก็เพิ่งไปเยี่ยมลูกชายของเขามานอกเหนือจากนั้นในวันที่โดโรธีเธอหายตัวไปเดนิสเทอร์รี่เขายังมีพยานหลักฐานที่อยู่สำคัญและแน่นหนามากๆเพราะในคืนนั้นเดนิสเขาอยู่ที่บ้านของเขาที่มิสซูรีประจวบกับในคืนนั้นเจคอบพ่อของโดโรธีเนี่ยได้โทรเข้าเบอร์บ้านของเดนิสครับและตัวเดนิสเองก็เป็นคนรับสายโทรศัพท์ดังกล่าวด้วยตัวเองจากบ้านของเขามันจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเป็นคนลงมือก่อเหตุลักพาตัวโดโรธีในคืนนั้นผู้ต้องสงสัยรายต่อมาเป็นข้อมูลที่เราได้จากบล็อกคลามบล็อกเกอร์1983โดยได้ระบุว่าพวกเขาได้ทำการติดต่อกับชอนสกอตลูกชายของโดโรธีได้สำเร็จและชอนได้เล่าถึงชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไมค์บัตเลอร์โดยเขาได้เล่าว่าไมค์ได้รู้จักกับโดโรธีผ่านทางน้องสาวของไมค์เองที่ได้ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับโดโรธี
และชอนก็เล่าว่าตัวไม้นั้นก็ได้ชอบโดโรธีแม่ของเขาเอามากๆแต่ตัวของไม้เองนั้นเป็นคนที่หลายๆคนมองว่าค่อนข้างจะเป็นคนเข้าใจยากและมีพฤติกรรมที่แปลกแล้วก็ผิดแผกไปจากคนอื่นๆนอกจากนั้นเรายังได้ไปพบข้อมูลที่เขียนเกี่ยวกับประเด็นนี้จากบล็อกเบนมา71ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ไม้เขาเคยทำงานเป็นช่างในอู่ซ่อมรถอีกทั้งปรากฏว่าร้านที่โดโรธีเธอทำงานอยู่เนี่ยมันเป็นร้านที่ตั้งอยู่ใน outdoor mall เล็กๆในเมืองแห่งนี้ที่ซึ่งใกล้ๆกันนั้นก็มีอู่ซ่อมรถตั้งอยู่ด้วยเหตุนี้จึงมีหลายคนครับที่ตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ไมค์เขาจะเคยทำงานอยู่ที่อู่ซ่อมรถแห่งนั้นแล้วก็ได้เคยพบเห็นโดโรธีซึ่งน่าจะสามารถอธิบายได้ว่าเหตุใดคนร้ายจึงรู้ตารางเวลาการเดินทางไปทำงานของโดโรธีรู้เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่เพราะถ้าหากในตอนนั้นไมค์เป็นช่างที่ทำงานอยู่ในอู่ซ่อมรถดังกล่าวจริงเขาก็ต้องเห็นโดโรธีเดินทางไปทำงานทุกวันตามรูทีนของเธอฮะอีกทั้งการที่โดโรธีบอกว่าเธอคุ้นเสียงคนร้ายมากๆเหมือนเคยได้ยินเสียงนี้ที่ไหนมาก่อนและเชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่เธอรู้จักหรือเคยคุยด้วยแต่เธอจำไม่ได้ชัดๆว่าเป็นใครนั่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโดโรธีอาจจะเคยเจอไมค์หรือเคยคุยกับไมค์หรือเคยเห็นไมค์ผ่านตาเพราะการที่เธอรู้จักกับไมค์ผ่านทางน้องสาวซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอทำให้เธอไม่ได้สนิทชิดเชื้อกับไมค์มากนักและข้อมูลตรงนี้ก็อาจจะมาช่วยสนับสนุนทฤษฎีดังกล่าวได้อย่างไรก็ตามข้อสันนิษฐานดังกล่าวก็มีข้อโต้แย้งครับเพราะเพื่อนบ้านของไมค์หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้ไมค์เขาจะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดแต่เขาก็เป็นคนที่มีจิตใจดีเข้ากับคนง่ายและชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอประกอบกับอีกหนึ่งข้อโต้แย้งสำคัญเลยก็คือหลังจากการสืบสวนสอบสวนเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคยตั้งข้อสันนิษฐานหรือสรุปว่าไมค์บัตเลอร์ตกเป็นผู้ต้องสงสัยแต่อย่างใดจากข้อมูลล่าสุดที่พวกเราค้นเจอมาพบว่าไมค์เขาเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2014 แล้วส่วนน้องสาวของเขานั้นยังคงมีชีวิตอยู่แต่เธอปฏิเสธที่จะตอบคำถามและเล่าเรื่องราวใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีนี้ให้กับชอนเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นคาดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยน้องสาวของไมค์เธอเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากพอสมควรในพื้นที่ซึ่งเธอน่าจะคิดว่าเรื่องราวเกี่ยวกับคดีนี้อาจจะกระทบหน้าที่การงานของเธอสำหรับผู้ต้องสงสัยรายต่อมาบางแหล่งข้อมูลก็ได้หยิบยกทฤษฎีที่ว่าหรือจริงๆแล้วโดโรธีเจนสกอตเธออาจจะตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังเขาคือชายที่มีชื่อว่าโจเซฟเจมส์ดิแองเจโลหรือฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นที่รู้จักกันในฉายา Golden State Killer อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจในคาบปีศาจที่ก่อคดีอาชญากรรมปล้นข่มขืนนับตั้งแต่ปี 1973 ถึงปี 1986 ภายในรัฐแคลิฟอร์เนียรวมๆแล้วจำนวนตัวเลขของคดีที่เขาก่อเนี่ยก็มีมากถึงเกือบจะ200 คดีเลยทีเดียวซึ่งในหลายๆคดีตัวโจเซฟเองนั้นเขาก็ได้ทำการโทรศัพท์หาเหยื่อเช่นเดียวกันกับพฤติการของคนร้ายในคดีโดโรธีและเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ฆาตกรใจโฉดคนนี้ก่อคดีมาอย่างมากมายต่อเนื่องยาวนานเขาเพิ่งจะถูกตัดสินพิพากษาเด็ดขาดในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองฮะโดยโทษทันที่เขาได้รับนั้นเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิตหลายกระทงและศาลพิพากษาว่าโจเซฟเจนดิแองเจโลจะไม่มีการพิจารณาพักโทษซึ่งนั่นหมายความได้ว่าฆาตกรต่อเนื่อง Golden State Killer ผู้นี้เขาจะได้ใช้จมูกของเขาสูดลมหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์อยู่ภายในคุกหลังกำแพงจวบจนลมหายใจสุดท้ายของเขาอย่างไรก็ตามครับก็ยังมีข้อโต้แย้งของทฤษฎีที่ว่าโดโรธีเจนสกอตถูกฆ่าโดย Golden State Killer อยู่ประการแรกเลยก็คือแม้จะมีพฤติการในการโทรศัพท์หาเหยื่อเช่นเดียวกันแต่พฤติการของคนร้ายในคดีของโดโรธีเนี่ยเขามักจะโทรเข้าไปพร่ำพรรณนาถึงความรู้สึกรักใคร่ที่เขามีให้กับโดโรธีแต่ Golden State Killer ไม่ได้ทำพฤติการอะไรเช่นนั้นเลยครับอีกทั้งในบางครั้งพฤติการการโทรศัพท์ของฆาตกรต่อเนื่องผู้นี้จะเป็นไปในลักษณะที่เขาจะโทรเข้าไปครับแล้วก็นั่งเงียบไม่พูดอะไรนอกจากจะหายใจฟืดฟาดใส่โทรศัพท์เสียงดังๆเป็นเวลานานหลายนาทีซึ่งหากเรานำพฤติการการใช้โทรศัพท์ดังกล่าวมาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทั้งสองคนนี้มีความแตกต่างกันอยู่นี่ยังไม่นับถึงเรื่องที่ว่าฆาตกรเนี่ยใช้เวลาใช้ความทุ่มเทโทรมาหาครอบครัวสกอตเนี่ยเป็นเวลานานกว่า4 ปีครับยิ่งดูไม่ใช่พฤติกรรมของ serial killer ที่จะสังหารเหยื่อไปเรื่อยๆมากยิ่งขึ้นไปอีกและนอกจาก Golden State Killer แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งฆาตกรต่อเนื่องที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้เขาคือ Zodiac Killerชายที่เราเคยได้นำเรื่องราวของเขามาเล่าแล้วใน The Common Thread โดยเหตุผลสนับสนุนของข้อสันนิษฐานนี้ก็มาจากตอนที่พวกเขาได้พบรถยนต์ของโดโรธีถูกเอาไปทิ้งและจอดไฟลุกท่วมอยู่ข้างทางทำให้มีบางคนเชื่อมโยงไปยังคดีที่โซเดียกถูกกล่าวหาว่าเขาคือคนร้ายที่พยายามจะลักพาตัวคุณแม่ลูกอ่อนแคทลีนจอห์นส์เพราะโรเบิร์ตเกรย์สมิธนักเขียนชื่อดังได้เขียนไว้ในหนังสือของเขาว่าในคดีโซเดียกพยายามลักพาตัวแคทลีนนั้นรถของเธอก็ถูกพบในสภาพถูกไฟไหม้เช่นเดียวกันแต่ปรากฏว่าในความเป็นจริงแล้วรถของแคทลีนนั้นไม่ได้ถูกเผาแต่อย่างใดฮะก็อะไรก็ตามก็อย่างที่พวกเราได้เคยเล่าไปในตอนโซเดียกแล้วครับว่าโดยส่วนตัวพวกเราแล้วนั้นพวกเราไม่เชื่อด้วยซ้ำครับว่าโซเดียกคือคนที่ลงมือก่อคดีลักพาตัวแคทลีนจอห์นส์ไป
ซึ่งเหตุผลลงรายละเอียดประกอบผมก็ได้อธิบายไปในคลิปนั้นแล้วลองไปติดตามดูนะฮะมาถึงผู้ต้องสงสัยรายสุดท้ายที่บางคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าหรือจริงๆแล้วคนร้ายอาจจะเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักของเจคอบสกอตพ่อแท้ๆของโดโรธีเองเพราะจากข้อมูลที่ค้นคว้ามาทำให้พวกเราได้ทราบว่าในอดีตนั้นเจคอบสกอตเขาเป็นเจ้าของร้านสวิงเกอร์ไซด์ช็อปซึ่งก็คือหนึ่งใน2ร้านที่โดโรธีลูกสาวของเขาทำงานอยู่และต่อมาเขาได้ขายกิจการของเขาเนี่ยต่อให้กับเจ้าของร้านคัสตอมจอห์นเฮดช็อปซึ่งเป็นร้านที่อยู่ติดกันอย่างที่ผมได้เล่าไปในตอนต้นตรงนี้จะมีคนที่ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเพื่อนหรือคนที่รู้จักกับเจคอบเนี่ยอาจจะเคยได้พบได้พูดคุยกับโดโรธีและตกหลุมรักเธอและการที่คนร้ายไม่ใช่คนอื่นคนไกลเป็นคนรู้จักของเจคอบอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมเขาถึงรู้ตารางเวลาของโดโรธีมากนักรวมถึงข้อมูลส่วนตัวอื่นๆของโดโรธีเขาอาจจะเลือกถามจากเจคอบพ่อของเธอก็ได้อีกทั้งมีคนหยิบยกข้อสนับสนุนในประเด็นที่ว่าทำไมคนร้ายถึงเลิกโทรไปที่บ้านของครอบครัวสกอตหลังจากที่เจคอบเป็นคนรับสายทั้งที่เขาโทรแบบนั้นมานานเป็นกิจวัตรกว่า4 ปีเหตุผลที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่เพราะเขาเข้าใจผิดว่าเจคอบและเวราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะเขากลัวว่าเจคอบจะจำเสียงของเขาได้นั่นเองอย่างไรก็ตามทฤษฎีนี้อาจจะมีช่องโหว่อยู่หลายจุดครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของแมงมุมที่กัดเพื่อนร่วมงานของโดโรธีคนร้ายรู้ได้อย่างไรรวมถึงหากเป็นคนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวสกอตขนาดนั้นมีหรือที่ครอบครัวนี้จะจำเขาไม่ได้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวการหายตัวไปของโดโรธีเจนสกอตที่ในท้ายที่สุดแล้วต้องเศร้าเพราะกลับกลายเป็นคดีฆาตกรรมสำหรับความคิดเห็นของพวกเรานะ ในประเด็นที่คอนแรดโดนแมงมุมกัดนั้นคนร้ายน่าจะรู้จากปากของโดโรธีนั่นแหละฮะแล้วลองนึกภาพตามว่าเขาคิดว่าโดโรธีกำลังมีชู้ก็อาจจะถามว่าโดโรธีไปทำอะไรที่โรงพยาบาลซึ่งโดโรธีคงตอบไปว่าคอนแรดเขาโดนแมงมุมกัดจึงต้องมาโรงพยาบาลเท่านั้นเองและจากข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลในคดีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะสรุปแล้วก็เห็นตรงกันว่าคนร้ายที่โทรเข้าไปหาครอบครัวสกอตรวมถึงคนที่โทรไปสต็อกโดโรธีกับคนร้ายที่ลงมือลักพาตัวและฆาตกรรมเธอเนี่ยน่าจะเป็นคนคนเดียวกันตรงนี้พวกเรายอมรับเลยครับว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากๆก็อาจจะเป็นใครก็ได้เลยฮะอาจจะเป็นคนโรคจิตที่เดินผ่านหน้าร้านอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เคยไปเป็นลูกค้าที่ร้านของเธอหรืออาจจะเป็นใครบางคนที่เธอเคยพูดคุยและมีปฏิสัมพันธ์ด้วยซึ่งด้วยข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายที่มีค่อนข้างน้อยมากๆทำให้มันจะเป็นใครก็ได้นะฮะอาจจะเป็นบุรุษไปรษณีย์คนส่งแก๊สหรือเด็กส่งพิซซ่าหรืออาจจะเป็นฟิลซีรีส์เรื่องยูอะไรแบบนั้นนะฮะทำให้พวกเราไม่สามารถชี้ชัดแล้วก็สรุปลงไปได้เลยจริงๆว่าโดโรธีเจนสกอตถูกลักพาตัวและฆาตกรรมโดยใครกันแน่แล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าคนร้ายในคดีนี้คือใครและในวันที่เธอถูกลักพาตัวไปนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ร่วมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันได้ใต้คลิปนี้เลยฮะและผมจะพยายามเข้าไปอ่านในทุกๆคอมเมนต์และหากท่านใดมีคำแนะนำติชมพวกเราในเรื่องใดและอยากฟังเรื่องไหนคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยฮะขอเพียงแค่อย่างเดียวคอมเมนต์บอกเราอย่างสุภาพเท่านั้นเองและในตอนหน้าผมจะนำเรื่องราวปริศนาหรือคดีอาชญากรรมใดมาให้ทุกคนช่วยกันไขอีกกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ฮะแล้วพวกคุณจะไม่พลาดคลิปของเราเลยแม้แต่ตอนเดียวสำหรับวันนี้ผมฟาโรห์และ What Happened ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ